ตัดพื้นหลังวิดีโอง่ายๆนะคะจากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ฉากเขียวค่ะ ทำยังไงด้วยโทรศัพท์มือถือนะไปดูวิธีทำกันค่ะแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการตัดพื้นหลังวิดีโอนะคะเป็นแอปฟรีค่ะชื่อว่า CapCut นะคะก็ให้เราเนี่ยเข้ามาใน Play Store หรือ App Store ก็ได้เพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เนาะแอปชื่อว่าแอป CapCut นะคะ CAPCUT นะคะซึ่งแอปเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะเป็นบริษัทเดียวกับ TikTok นะคะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็มากดที่ปุ่มสีเขียวดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะแต่อิงดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะก็มากดที่คำว่าเปิดค่ะหน้าตาของแอปจะเป็นในลักษณะแนวตั้งแบบนี้นะก็ถ้าใครเคยใช้แอปพลิเคชันตัดต่อตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะคะก็ไม่เป็นไรมาฝึกกันเนาะสำหรับแอป CapCut ตัวนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทใหญ่ๆก็คือในส่วนของด้านบนนะคะจะเป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่คือเวลาที่เราจะเอาวิดีโอเข้ามาทำการตัดต่อเนี่ยเราก็มากดปุ่มบวกแล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้ในส่วนของข้างล่างนะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่เราเคยตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut ตัวนี้เรียบร้อยแล้วในกรณีที่เราตัดต่อไม่เสร็จเนาะเราก็มากดที่โปรเจกต์นั้นๆเพื่อทำการตัดต่อเพิ่มต่อไปให้เสร็จค่ะแล้วเนื่องจากว่าเป็นแอปฟรีเนาะเขาก็จะมีโฆษณามาที่ข้างล่างค่ะถ้าใครรำคาญก็กดเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ได้เลยโฆษณาก็จะหายไปแล้วนะคะทีนี้นะคะก็ให้เรามากดที่เครื่องหมายบวกค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกพื้นหลังใหม่ที่เราอยากจะเปลี่ยนพื้นหลังวิดีโอนะคะซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดนะคะอิงก็แนะนำ3เว็บไซต์ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ1 Pixel 2 Pixabay 3 Unsplash นะคะโดยรูปภาพในเว็บไซต์ทั้ง3ตัวนี้นะคะอยู่ภายใต้ Creative Commons Zero ค่ะคือเราสามารถดาวน์โหลดเอาไปใช้เองเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ฟรีเลยนะไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะแล้วเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีข้อเรียกร้องว่าจะให้เราต้องให้เครดิตกับแหล่งที่มาด้วยนะคะจะพอสก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ไปเลือกรูปภาพสวยๆมาหรือจะเล่นคลิปนี้ต่อเลยก็ได้ค่ะโดยที่เราจะเอารูปภาพอะไรลงมาก่อนก็ได้เป็นการฝึกซ้อมดูว่าแอปตัวนี้ทำงานยังไงนะคะให้เราเลือกรูปภาพลงมานะกดเพิ่มค่ะจากนั้นนะคะเราจะเอาวิดีโอที่เราอยากจะตัดพื้นหลังเข้ามาในแอปตัวนี้วิธีทำก็ให้เรามากดที่คำว่า Overlay ค่ะกดเพิ่ม Overlay นะคะตรงนี้เนี่ยให้เรามากดในส่วนของวิดีโอค่ะแล้วเราก็เอาวิดีโอที่เราอยากจะตัดพื้นหลังเนี่ยเข้ามาได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครถ่ายหลายช็อตนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช่วิดีโอตัวนี้หรือเปล่าวิธีการเช็คง่ายๆก็ให้เรากดจิ้มที่คลิปวิดีโอตัวนั้นได้เลยค่ะตัดพื้นหลังวิดีโอง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าใช่เนาะก็ให้เรากดที่วงกลมข้างบนค่ะให้เป็นสีเขียวอยู่ข้างในวงกลมแบบนี้แล้วเราก็กดเพิ่มข้างล่างนะคะทีนี้เนี่ยวิดีโอที่เราอยากจะตัดพื้นหลังออกนะคะก็จะมาอยู่ข้างหน้าพื้นหลังที่เราอยากได้แล้วจากนั้นนะคะก็ให้เรากดที่แบ็กกราวด์ข้างบนค่ะขยายความยาวให้เท่ากับคลิปวิดีโอเลยนะโดยการกดค้างเลื่อนไปทางขวาประมาณนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะทำการลบพื้นหลังคลิปละให้เรากดที่คลิปวิดีโอค่ะเลื่อนเมนูข้างล่างนะคะมาที่ลบพื้นหลังนะคะก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวเรายังลอยอยู่นะคะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่วิธีการปรับขนาดคลิปวิดีโอนะคะก็ให้เราใช้2 นิ้วซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะคะ
เหมือนการซูมรูปภาพเข้าออกเลยค่ะพื้นหลังคลิปวิดีโอนะคะก็จะถูกตัดออกไปอย่างค่อนข้างเนียนเลยนะข้อควรระวังนะคะแอป CapCut เนี่ยตรงข้างหลังคลิปเขาจะมีบทส่งท้ายอยู่ก็จะเป็นโลโก้ของเขาเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบโลโก้ตัวนี้ออกนะคะก็ทำได้ง่ายๆค่ะโดยการกดที่แถบไทม์ไลน์ข้างล่างนะคะกดที่บทส่งท้ายแล้วกดที่เครื่องหมายลบค่ะบทส่งท้ายก็จะหายไปแล้วเนาะทีนี้ถ้าโอเคแล้วนะคะเราก็สามารถส่งออกวิดีโอตัวนี้ได้เลยค่ะโดยการกดที่เครื่องหมายชี้ขึ้นแล้วก็เลือกความละเอียดของคลิปเลือกเฟรมเรทนะคะแล้วจากนั้นก็กดส่งออกได้เลยค่ะเวลาที่เราส่งออกเนาะเราก็ไม่ควรปิดแอปนะคะพยายามไม่ให้หน้าจอดับเมื่อส่งออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราในหมวดวิดีโอค่ะ